วัสดีค่ะหมู่บ้านพายุเขานะคะวันนี้เรามาบักม่วงล้นนะคะบักม่วงล้นของพี่สาวค่ะล้นบักล้าล้นไหลดีเด้บักม่วงร่องต้นนี้ร่องกับบักม่วงอะไรบักม่วงกะหล่ำเป็นพื้นดินแต่ตูปุ๋ยมาแล้วสอบนะเดี๋ยวฉันมาเก็บบักม่วงค่ะวันนี้ดีแหละไปงั้นงานพี่สาวอีกคนพอดีพี่เคยลุงค่ะเป็นเสียขึ้นเอาม่วงนะไปรวมงานกันนะบักม่วงไหลค่ะม่วงไหลนะมาสิเก็บซอยมันเก็บบักม่วงกันเนาะงัวกะหล่ำมันก็เฮ้ยขโมยกันนี่นะบักม่วงให้แจ้เฮ้ยของป้อมกะหล่ำที่บักม่วงให้ก่อนไข่ไปเลยนะ
หลายค่ะเนื้อเหมือนดิมุ้งหนีจังไรกันค่ะมาช่วยเก็บหน่อยนะคะฮอนเก็บซอยกันขึ้นแบบนี้เลยค่ะถ้าได้เก็บผักมงแล้วทุกคนบัวจะเก็บผักเกลือขึ้นค่ะเกลือขึ้นได้เลยมีก้อยเส้นมะม่วง